ฮัลโหลสบายดีเจ้าโดยต้องการลงทะเบียนเลยบ่ เจ้าแจ้งชื่อนะเจ้าฮัลโหลเจ้านี่โตได้ยินแล้วบ่ฮะว่า เจ้าวันไหน มันก็อีหลีเด้อ เป็นอย่างน้อ เจ้าพาลงทะเบียนได้บ่แจ้งชื่อเนาะเจ้าชื่อวันไหนชื่อใครบ่เจ้าชื่อนาเด้อชื่อนะเจ้าเข้านาหมอเจ้าเอ้ยเกิดวันที่เดือนปีเลยเนาะวันที่เมื่อกี้วันที่12 เดือนเลยเดือนวันที่12เดือน5 เดือน5เจ้าปีเลยเนาะปี2015น้องเรียนอยู่2015อยู่เลยน้องเด้อเจ้าอ้ายเดี๋ยวนี้ยังอยู่ปี2015อยู่น้องเจ้าตั้งแต่ก่อนแล้วตั้งแต่ก่อนแล้วเฮาปีเกิดเด้ออ้ายเมียงน้องอายุเฮาเพิ่งแล้วเด้อน้องเว้ายังน้องเจ้าลงเฮาให้ได้บ่น้องบ่เข้าใจพ่อให้แม่น้องโทรมาลงทะเบียนเพื่อให้น้องเด้อเข้าใจเฮาเรียนม.5 พุ่นเลยอยู่ชุนเผ่าเรียนม.5เจ้าอายุได้จักปีแล้วลงจากปี14ปีเฮาเรียนเงินก็บ่มีไอ้เอ้ยเฮาขอเงิน10,000โทรเฮ็ดเวียกยกมือสิลงทะเบียนให้เด้อน้องได้เงิน 10,000 กีบเด้อน้องเด้อเจ้าเฮาขอเงินไปตัดไม้อยู่ภูก็บ่มีเงินไปเฮ็ดก็ได้เด้ออยากแพงเลยน้องอยากไปเฮ็ดหนังสืออยู่ชุนเผ่ามันก็เอาขอได้เอ้ยน้องอยากไปเรียนหนังสืออยู่ชุนเผ่าเจ้าปากีโตเอิ้นว่าปากอายุน้องอยู่แจ้งเลยน้องจ้าน้องบ่ฮู้หมอบ่น้องอยู่แจ้งไหนเฮาฮู้แล้วไอ้เอ้ยน้องอยู่แจ้งเลยน้อง นี่เฮากำลังกินข้าวนี่น้องกำลังกินข้าวแข่งสวรรค์เขต